ลังจะคว้างเชือกมาให้ผมนะฮะคว้างมาตรงช่องอ่ะอย่าให้ค้างนะขึ้นอยู่บนคอนแล้วนะครับหัวน้ำใหญ่ดีเหมือนกันนะฮะหลังขาวครับผมมาแล้วครับเชือกมาแล้วฮะหย่อนลงมาอีกหย่อนลงมาอีกดึงถังขึ้นไปแล้วนะครับนี่นะการขึ้นนะครับถังเราจะไม่สะพายให้เกะกะนะครับถังขึ้นเรียบร้อยแล้วนะฮะผมถ่ายใต้รังหน่อยนะดูไม่ค่อยใหญ่นะครับผมลำบากครับนี่จะเชือกกระเถานะฮะนี่แหละครับอาชีพพานนะครับตีต้องใจเย็นๆครับทุกอย่างใช้สตินะฮะในการขึ้นสูงนะครับแม้แต่เพิ่งจะลุมต่อยเราก็ต้องทนนะครับอย่าทิ้งครบเป็นอันขาดนะฮะครบเหลือควันหน่อยเดียวนะฮะแต่เพิ่งตื่นแล้วนะครับเราไม่ต้องกลัวนะครับนอกจากมันแตกมาเองนะฮะถ้าแตกมาเองนี่เป็นเรื่องเหมือนกันนะฮะต้องลุยอย่างเดียวครับเล่นหัวน้ำก่อนแล้วนะครับถ้าเพิ่งแตกให้ไปปาดหลังสักหน่อยนึงแล้วก็ปาดหัวน้ำให้แตกสักหน่อยนะฮะให้มันหยดลงมานะฮะไม่ต้องเสียดายนะครับอันนั้นก็จะผ่อนจากการโดนต่อยเนี่ยนะฮะเบาลงไปหน่อยนะครับเพราะหัวน้ำแตกนะครับแต่ถ้าเรายังไม่ทำอะไรเลยหมูอยู่ตรงนั้นโดนแน่นอนนะฮะปาดหัวน้ำไปแล้วนะฮะหย่อนลงมาเรื่อยๆเลยมาอีกมาอีกครับโอเคได้แล้วปล่อยเลยเหลือแต่ลงนะฮะปาดเสร็จเรียบร้อยแล้วฮะตีเสร็จแล้วนะฮะโรยลงมาหมดแล้วนะฮะกำลังลงครับผมต้องถอดทอยลงนะฮะแล้วไม่ปักไว้นะครับตัวอ่อนนะฮะน้ำครับผมก้อนใหญ่เหมือนกันนะฮะจะปลายเดือน5แล้วครับน้ำจะน้อยนะครับที่ก่อนจะใกล้หมดแล้วนะฮะแต่บางพื้นที่ก็ยังมีอยู่นะครับพื้นที่นี้น้อยนะครับผมน้ำยังไม่เต็มรวงนะฮะเลยไม่ปิดตานะครับ